วันนี้เราจะไปกินโอริโอเวเฟอร์โล ASMR ต่อจากนี้เป็น ASMR โอริโอเวเฟอร์โลนี่เมื่อกี้กินไปชิมแล้วอร่อยมากฟังอร่อยมากปิดตู้ลองทานสิเกือบตกพื้นน้ำเปล่านะจ๊ะไม่ใช่น้ำแดงๆสิน้ำเปล่านะจ๊ะคือน้ำเปล่าจ้ะคือน้ำเปล่านะจ๊ะแป๊บนึงน้ำเปล่าจ้ะไม่ใช่เหล้าอะไรแดงๆไม่ใช่น้ำเปล่าจ้ะอร่อยมากโทรศัพท์ตกถ่ายคลิปถ่ายคลิปลง YouTube อร่อยมากได้แล้วทำไมไม่กินให้หมดอ่ะหมดยัง อิ่มเอาไปทิ้งเลยก็ได้ ก็ต้องทิ้งแหละเนื้อ2 ถุงอร่อยมากนี่น้ำกรอกมาจากไหนมาจาก ต้องเวียน กินได้ไหม ได้ เทไว้นี่โอ้เป็นไรวะเรียนขึ้นมาเรียนหา แหละเวลานั่งนานๆแล้วเวลา